สวัสดีครับประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเรื่องพายุ Depression บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนเมื่อเวลา 7 นาฬิกาเช้าวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนั้นได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุ Depression แล้วนะครับโดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ latitude 17.0 องศาเหนือ longitude 115 องศาตะวันตกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งพายุนี้เกือบไม่เคลื่อนที่นะครับเราคาดว่าพายุนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกโดยจะมีทิศทางการเคลื่อนตัวนั้นผ่านไปยังเกาะไหหลำของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนครับแล้วจากนั้นก็คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งในตอนบนของประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ 1-2 สิงหาคมนี้นะครับผลกระทบก็จะทำให้บริเวณประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับแล้วก็จะมีผลกระทบตั้งแต่ภาคเหนือแล้วก็ไล่เรื่อยลงมาจนกระทั่งถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับทั้งนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งก็คือในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้นระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมไว้ด้วยซึ่งลักษณะแบบนี้อาจจะทำให้มีลักษณะของน้ำหลากแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นได้สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปประเทศจีนโดยเฉพาะทางตอนล่างแล้วก็แถวเกาะไหหลำรวมทั้งเวียดนามตอนบนนะครับก็ให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางด้วยนะครับจากผลดังกล่าวนั้นจะทำให้มีตัวการอีกตัวการหนึ่งนั่นก็คือลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในบริเวณทะเลน้ำมันภาคใต้และอ่าวไทยนั้นจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 31 ถึงวันที่ 6 สิงหาคมดังนั้นก็จะมีผลทำให้ในบริเวณทางภาคใต้รวมทั้งภาคตะวันออกของเรานั้นมีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมนะครับในอันดามันและอ่าวไทยนั้นก็จะมีกำลังแรงเช่นเดียวกันโดยทางอันดามันนั้นคลื่นจะอยู่ประมาณ 2-3 เมตรส่วนในอ่าวไทยนะครับซีกทางด้านตะวันออกนั้นจะมีความสูงประมาณ2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับขณะที่ฝนกำลังตกอยู่หรือมีฟ้าคะนองนั้นคลื่นอาจจะขึ้นไปได้ถึง3 เมตรเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนพี่น้องชาวเรือโปรดเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับสำหรับเรือเล็กก็ควรจะงดออกจากฝั่งตั้งแต่ช่วงวันที่ 31 ถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2562 ต่อไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามการประกาศหรือข่าวความคืบหน้าของพายุนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะต่อไปขอบคุณครับ